จุดสลบสหรัฐพ่ายศึกอวกาศต่อจีนรัสเซียเมื่อกว่า52ปีก่อนช่วงสงครามเวียดนามองค์การอวกาศนาซาสหรัฐคุยโวว่าตนคือผู้นำด้านอวกาศประโคมข่าวยุคโทรเลขเฟื่องฟูว่าส่งยานอพอลโลรวม6รุ่นไปเหยียบดวงจันทร์เพราะมนุษย์อวกาศราว2โหลไปกระโดดโลดเต้นแข่งแรลลี่ขับรถไฟฟ้าถ่ายทอดภาพมายังโลกพร้อมนำหินและดินที่นักบินอวกาศแรมโบ้แบกน้ำหนักราว382กิโลกรัมกลับโลกมาจาก130ประเทศหลังจากนั้นกว่า52ปีเทคโนโลยีอวกาศล้ำสมัยขึ้นแต่สหรัฐก็ไม่เคยส่งมนุษย์อวกาศตัวเป็นๆขึ้นไปเหยียบผิวดวงจันทร์อีกเลยหยุดนิ่งอยู่แค่นั้นไม่มีการก่อสร้างสถานีทดลองใดๆบนดวงจันทร์ทำเพียงส่งยานอวกาศไปขับแว้นแล้ววนรอบดวงจันทร์ถ่ายภาพเซลฟี่มาโชว์เป็นระยะสร้างความงุนงงกับชาวโลกว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ท่ามกลางจีนที่ผงาดด้านอวกาศอย่างรวดเร็วย้อนหลังไปปี 2500 เกิดสงครามเวียดนามสหรัฐต้องการเอาชนะโซเวียตและจีนด้านอวกาศไปด้วยปี 2509 องค์การอวกาศโซเวียตผลิตเครื่องยนต์ขนาดยักษ์รุ่น RD-180 ใช้กับจรวดโซยุสปี 2512 ถึง 2515 องค์การอวกาศนาซาอวดว่าส่งยานอวกาศ6รุ่นพร้อมมนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์เมื่อมีผู้คนตั้งข้อสงสัยต่างๆนานาจากทั่วโลกก็พยายามปิดปากว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดปี 2518 สิ้นสุดสงครามเวียดนามส่งผลให้สหรัฐทั้งแตกยับใช้ทองคำที่นานาชาติฝากไว้จนเกลี้ยงองค์การนาซาขาดเงินทุนขาดขีดความสามารถที่ทันสมัยที่จะผลิตเครื่องยนต์ขับดันขนาดยักษ์ปี 2526 ส่งจรวดขับดันนำยาน Challenger ขึ้นสู่อวกาศครั้งแรกใช้เครื่องยนต์อยู่3ปีก็เสื่อมสภาพปี 2529 ช่วงสงครามเย็นสหรัฐพยายามประคองภาพผู้นำด้านอวกาศให้เหนือโซเวียตและจีนปล่อยยานอวกาศ Challenger จากศูนย์อวกาศเคนเนดีรัฐฟลอริดาพร้อมส่งนักบินอวกาศ7คนจรวดขับดันขึ้นจากฐานปล่อยไปเพียง73วินาทีเครื่องยนต์ขับดันเกิดระเบิดกลางอากาศดิ่งลงมาจากความสูงราว15กิโลเมตรด้วยความเร็วสูงนักบินทั้งหมดกลับบ้านเก่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญปี 2533 องค์การอวกาศนาซาไม่กล้าใช้ของตนเองทยอยนำเข้าเครื่องยนต์ขนาดยักษ์รุ่น RD-180 จำนวน122เครื่องจากองค์การอวกาศรัสเซียก่อตั้งประเทศใหม่รับมรดกจากโซเวียตเพื่อใช้กับจรวดขับดันแอตลาสของนาซาจากนั้นก็ใช้เครื่องยนต์ขับดันของรัสเซียมาตลอดปี 2546 ยานอวกาศโคลัมเบียนาซาเกิดระเบิดพังยับระหว่างร่อนลงสู่โลกแต่ไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์เป็นรอยบาดแผลลึกในประวัติกิจการอวกาศของสหรัฐที่หลอนไม่มีวันลบเลือนปี 2565 นาซาใช้เครื่องยนต์ขนาดยักษ์รุ่น RD-180 รัสเซียสะสมไป98เครื่องปีนั้นเกิดสงครามยูเครนสหรัฐคว่ำบาตรรัสเซียจึงถูกสวนกลับตอบโต้โดยระงับการขายและบำรุงรักษาเครื่องยนต์จรวดระงับการรับจ้างสหรัฐและยุโรปส่งสัมภาระดาวเทียมและมนุษย์อวกาศด้วยจรวดโซยุสแต่องค์การอวกาศนาซาได้หมดความสามารถในการผลิตเครื่องยนต์ขนาดยักษ์ขับดันจรวดไปแล้วจึงขอให้นักบินอวกาศของตนอาศัยซ้อนท้ายจรวดโซยุสแว้นขึ้นไปบนสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ที่รัสเซียควบคุมโมดูลในส่วนเครื่องยนต์ขับดันทิศทางและความสูงขู่จะปล่อยให้ตกลงมาสู่พื้นโลกองค์การนาซาจึงว่าจ้างเหมาบริษัทเอกชนสตาร์ทอัพปล่อยจรวด SLS โดยเครื่องยนต์รุ่น RS-25 ภารกิจอาร์ทีมิส 1นำยานอวกาศโอไรออนขึ้นไปดวงจันทร์แต่เกิดปัญหาเครื่องยนต์พังหลายครั้งปี 2566 องค์การนาซาเปลี่ยนมาว่าจ้างเหมาบริษัท SpaceX ส่งจรวด Starship ใช้เครื่องยนต์ Raptor ทดสอบภารกิจอาร์ทีมิส 3นำยานอวกาศที่มีมนุษย์เทียมขึ้นไปดวงจันทร์จากฐานปล่อยในรัฐเท็กซัสแต่พุ่งขึ้นไปได้ราว4นาทีสูง24ไมล์เครื่องยนต์หลายตัวล้มเหลวไม่ทำงานเกิดระเบิดตูมขึ้นกลางอากาศแตกกระจายเป็นลูกไฟตกลงมาสรุปหลาย10ปีที่ผ่านมาองค์การอวกาศนาซาถดถอยเงินทุนงบประมาณและศักยภาพเทคโนโลยีต้องอาศัยเครื่องยนต์ขับดันจรวดรัสเซียต่อมาหันไปว่าจ้างบริษัทเอกชนในชาติแต่ก็ยังล้มลุกคลุกคลานส่งได้แต่จรวดลำเล็กเสมือนเรือยอชต์บรรทุกของขึ้นไปบนอวกาศได้น้ำหนักน้อยและชิ้นเล็กจำเป็นต้องใช้เครื่องยนต์ยักษ์พลังสูงส่งจรวดลำใหญ่เสมือนเรือสินค้าขึ้นสู่อวกาศและดวงจันทร์ในขณะที่รัสเซียใช้จรวดโซยุสและเครื่องยนต์ตนเองมาอย่างต่อเนื่องเกือบ60ปีไม่เคยขาดช่วง
จีนใช้จรวดลองมัสเครื่องยนต์ตนเอง และมีสถานีอวกาศเทียนกง ใช้งานส่วนตัวไม่ต้องง้อใคร จุดสลบขององค์การนาซาสหรัฐมาตลอดถึงปัจจุบัน คือหน่วยงานผลิตเครื่องยนต์ขับดันจรวดเองไม่ได้ ไม่มีสถานีอวกาศเป็นของตนเองเป็นฐานนอกโลก คอยส่งกำลังบำรุงสัมภาระและมนุษย์อวกาศ การต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจทุกเรื่อง ไม่มีอะไรควบคุมด้วยตนเอง แผนส่งมนุษย์อวกาศไปถ่ายเซลฟี่ กระโดดโลดเต้นบนผิวดวงจันทร์ในปี 2568 คงต้องพึ่งโรงถ่ายฮอลลีวูดอีกครั้งอย่างแน่นอน ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจทำเรื่องใหม่โดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ตอนต่อไป